ปั๊มปั๊มปั๊มอีกปั๊มอีกSnakehead โอ้โหนี่แหละสวยไม่เอาเลยไอ้กัมปั๊มอุ้ยได้อุ้ยไอ้ปั๊มอุ้ยดูรู้ไหมรู้ไหมอ๋อI knowเฮ้ยไปกันเดี๋ยวมา A few moments laterปั๊มโอเคปั๊มไปมาไปกันปุ๊บปั๊มอุ้ยใหญ่โอ้ยใหญ่บี้ใหญ่ระวังข้างล่างเฮ้ยว้าว release โอเคโอ้โหเดี๋ยว no it's okay no don't take hold this up up